ล่าสุดครับคุณผู้ฟังปลัดกระทรวงกลาโหมของไทยเพิ่งบินไปวอชิงตัน 8 วันเต็มไปนั่งคุยกับผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐไปดูโดรนโจมตีต้นทุนต่ำถึงฐานทัพนาวิกโยธินควอนติโกแล้วยังเดินเข้าอาคารรัฐสภาไปพบสวแทมมี่ดักเวิร์ดเพื่อผลักดันการตั้งโรงงานผลิตโดรนในประเทศไทยขณะที่อีกฝั่งหนึ่งโรงงานซ่อมสร้างรถถัง VT4 ที่จีนเคยเสนอไว้ตั้งแต่ปี 2560 ผ่านมา 8 ปียังไม่มีใครเห็นตัวโรงงานในวงการทหารไทยช่วงนี้มีกระแสข่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้ามามีส่วนร่วมในการตั้งโรงงานผลิตอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนในประเทศไทยรูปแบบจะออกมาหน้าตาแบบไหนยังไม่มีใครรู้ 100% แต่ความเป็นไปได้สูงที่สุดคือโดรนต้นทุนต่ำหรือ low cost UAV ซึ่งเป็นของที่เหมาะกับการใช้งานของกองทัพไทยมากที่สุดเพราะเราไม่ได้ต้องการโดรนราคาลำละหลายร้อยล้านเราต้องการของที่ผลิตได้เยอะใช้แล้วเสียไปได้ไม่เจ็บตัวเกินไปและตอนนี้มีเอกสารข่าวประชาสัมพันธ์จากฝ่ายราชการไทยทั้งกรมประชาสัมพันธ์และทำเนียบรัฐบาลเผยแพร่เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมปี 2569 ระบุชัดเจนว่าระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 9 สิงหาคมปี 2569 พลเอกธราพงษ์มลคำปลัดกระทรวงกลาโหมได้นำคณะเดินทางเยือนสหรัฐอเมริกาที่กรุงวอชิงตันดีซีคณะของพลเอกธราพงษ์ไปพบกับคนที่ระดับตัดสินใจได้จริงได้แก่นายจอห์นพลัมป์ผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐด้านความมั่นคงอินโดแปซิฟิกนายเอลบริชคอร์บี้รัฐมนตรีช่วยกลาโหมด้านนโยบายซึ่งเป็นสายเหี่ยวที่จับตาจีนโดยตรงนายแดเนียล ดริชคอลรัฐมนตรีทบวงทหารบกสหรัฐและนายเซธ เบลลี่รองผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสำนักกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกข้อความในเอกสารระบุไว้ว่าฝ่ายไทยประสงค์จะผลักดันให้มีการจัดตั้งโรงงานผลิตอากาศยานไร้คนขับในประเทศไทยเป็นโครงการนำร่องตามร่างรถแมพที่ได้รับอนุมัติหลักการแล้วพร้อมกันนั้นคณะยังได้ไปเยี่ยมชมการสาธิตการใช้ระบบอากาศยานไร้คนขับและโครงการพัฒนาระบบโจมตีแบบไร้คนขับต้นทุนต่ำที่ชื่อว่าลูคัสณฐานทัพนาวิกโยธินสหรัฐควอนติโกส่วนประเด็นที่ต้องตั้งข้อสังเกตต่อคือโรงงานนี้อาจไม่ได้ผลิตเพื่อกองทัพไทยใช้เองอย่างเดียวแต่อาจผลิตเพื่อส่งออกหรือแม้กระทั่งป้อนเข้ากองทัพสหรัฐเองด้วยซึ่งถ้าออกมาแบบนั้นไทยจะได้ประโยชน์มหาศาลเพราะเราจะไม่ใช่แค่ผู้ซื้อแต่กลายเป็นผู้ผลิตในห่วงโซ่อุปทานโลกและการเข้ามาของสหรัฐครั้งนี้ไม่ได้มาแค่เทคโนโลยีเปล่าๆแต่จะมาพร้อมเครื่องจักรช่างเทคนิควิศวกรทีมงานรวมถึงระบบซอฟต์แวร์ตามมาตรฐานสหรัฐที่จะเข้ามาควบคุมและกำกับดูแลคุณภาพด้วยนี่คือรูปแบบที่ต่างจากการซื้อของสำเร็จรูปมาใช้โดยสิ้นเชิงต่อมาการเข้าพบแทมมี่ดักเวิร์ดส่งสัญญาณอะไรต่อจีนเกี่ยวกับสถานะ MNNA ของไทยเอกสารฝ่ายไทยระบุว่าคณะได้หารือกับนางแทมมี่ดักเวิร์ดสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐที่อาคารรัฐสภาสหรัฐโดยเธอยินดีสนับสนุนโครงการช่วยเหลือประเทศไทยทั้งด้านการศึกษาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและการแพทย์ทหารมาถึง MNNA ไทยได้สถานะมิตรภาพนอกนาโตหรือ Major Non-NATO Ally มาตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม ปี คศ 2003 สมัยประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชมาประกาศให้ตอนเยือนไทยเราถือสถานะนี้มา 23 ปีแล้วสิทธิที่มาพร้อมสถานะนี้มีหลายข้อเช่นเข้าถึงยุทโธปกรณ์ส่วนเกินของสหรัฐร่วมโครงการวิจัยและพัฒนามีคลังสำรองสงครามของสหรัฐตั้งในดินแดนได้และบริษัทของประเทศที่เป็น MNNA สามารถเข้าประมูลงานซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ของกลาโหมสหรัฐนอกแผ่นดินสหรัฐได้นี่แหละเป็นใบเบิกทางที่ทำให้โรงงานในไทยไม่ได้ผลิตแค่ให้เราใช้แต่ผลิตหรือซ่อมให้สหรัฐได้ด้วยทีนี้สัญญาณที่ส่งถึงจีนก็มีอยู่3ชั้น1. ไทยกำลังบอกว่าเราไม่ได้ถือ MNNA ไว้เป็นเหรียญตราแขวนคอเฉยๆ20 กว่าปีที่ผ่านมาสถานะนี้ถูกใช้ในเชิงพิธีการเสียมากแต่ครั้งนี้ไทยหยิบมาใช้เพื่อขอสิ่งที่จับต้องได้คือฐานการผลิตจริงในแผ่นดินไทย 2. เป็นการส่งสัญญาณว่าไทยยังเลือกได้ที่ผ่านมาจีนพยายามอย่างหนักที่จะดึงกองทัพไทยไม่ให้กลายเป็นกองทัพมาตรฐานนาโต้ 100% โดยการผลักดันให้ไทยใช้รถถัง V4 รถหุ้มเกราะ VN1 เรือดำน้ำและเรืออู่ยกพลขึ้นบก LPD เพื่อให้กองทัพไทยคุ้นเคยกับระบบจีนซึ่งเป็นทั้งการแบ่งพื้นที่ทางยุทธศาสตร์และตลาดในภูมิภาคแต่การไปวอชิงตันครั้งนี้บอกว่าประตูอีกบานยังเปิดอยู่และ 3. เป็นชั้นที่แสบที่สุดคือไทยกำลังบอกจีนโดยไม่ต้องพูดว่าที่เลือกทางนี้ไม่ใช่เพราะเราไม่ชอบคุณแต่เพราะของคุณที่สัญญาไว้ยังไม่มาแล้วการที่ปักกิ่งแซงซันสกายดิโอและเอจออโตโนมีถึงกลายเป็นตัวเร่งนั้นเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมปี 2567 กระทรวงการต่างประเทศจีนประกาศแซงชั่นบริษัทสหรัฐ 3 รายคือ Skydio, Edge Autonomy Operations และ Huntington Ingalls Industries พร้อมผู้บริหารอีก 10 คนเหตุผลที่จีนอ้างคือขายอาวุธและระบบให้ไต้หวัน
Skydio คือผู้ผลิตโดรนรายใหญ่ที่สุดของอเมริกาเป็นความหวังของอุตสาหกรรมโดรนตะวันตกแต่พอโดนแซงชั่นเข้าไปซัพพลายเออร์แบตเตอรี่ในจีนหยุดส่งของทันทีแล้ว Skydio ต้องปันส่วนแบตเตอรี่ให้ลูกค้าเหลือโดรน1ลำต่อแบตเตอรี่1ก้อนซึ่งโดรนที่มีแบตก้อนเดียวก็บินได้รอบเดียวลงมาต้องรอชาร์จในสนามรบจริงคือใช้การแทบไม่ได้นายอดัมไร CEO ของ Skydio พูดตรงๆว่านี่คือความพยายามกำจัดบริษัทโดรนอเมริกันเบอร์หนึ่งและทำให้โลกยิ่งพึ่งพาผู้ผลิตโดรนจีนหนักขึ้นพร้อมเตือนว่ารัฐบาลจีนจะใช้ห่วงโซ่อุปทานเป็นอาวุธแน่นอนต่อมาทำไมต้องเป็นไทยก็เหตุผลอยู่หลายชั้น 1. ไทยเป็น MNNA อยู่แล้วไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งเรื่องความไว้ใจ 2. ไทยมีฐานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนยานยนต์ที่แข็งแรงที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียนและ 3. ไทยเพิ่งเจอสงครามโดรนของจริงที่ชายแดนมาแล้วจึงมีความต้องการใช้จริงไม่ใช่ซื้อไปตั้งโชว์ฝั่งสหรัฐเองก็เร่งเครื่องเต็มที่กองทัพบกสหรัฐมีโครงการชื่อ Sky Foundry โดยพลเอกเจมส์มินกัสรองเสนาธิการทหารบกพูดไว้ในงานสัมมนาเมื่อเดือนตุลาคมปี 2568 ว่าตั้งเป้าผลิตโดรนเล็กให้ได้ 10,000 ลำต่อเดือนและถ้าสร้างโรงที่ 2 เสร็จจะขยับเป็น 20,000 ลำต่อเดือนนี่คือระดับความต้องการที่โรงงานในอเมริกาที่เดียวรับไม่ไหวส่วนซอฟต์แวร์และมาตรฐานอเมริกันจะทำให้กองทัพไทยต่างจากเพื่อนบ้านก็เพราะโดรนสมัยนี้ตัวเครื่องเป็นแค่เปลือกของจริงอยู่ในซอฟต์แวร์โดรนที่ผ่านมาตรฐานของกลาโหมสหรัฐที่เรียกว่าบัญชี Blue UAS จะถูกบังคับว่าห้ามมีชิ้นส่วนจากจีนรัสเซียอิหร่านและเกาหลีเหนือตามกฎหมายงบประมาณกลาโหมสหรัฐและต้องมีความสามารถหลัก3อย่าง 1. บินต่อได้เมื่อไม่มีสัญญาณดาวเทียมโดรนจะใช้กล้องกับเซ็นเซอร์จดจำภูมิประเทศแทนเหมือนคนที่จำทางกลับบ้านได้โดยไม่ต้องเปิดแผนที่ 2. โดรนต้องบินหลบสิ่งกีดขวางเองตามเป้าเองโดยที่คนบังคับไม่ต้องเกาะจอตลอดเวลาทหาร1คนคุมโดรนได้หลายลำพร้อมกันและ 3. ภาพที่โดรนถ่ายไม่ไหลออกไปนอกระบบซึ่งเป็นจุดที่โดรนพาณิชย์จีนถูกตั้งคำถามมาตลอดจนสหรัฐออกกฎหมายห้ามหน่วยงานรัฐบาลกลางใช้โดรนยี่ห้อ DJI และ Autel ตั้งแต่ปลายปี 2568 ดังนั้นถ้าไทยได้ของพวกนี้มาตั้งในบ้านจะต่างจากเพื่อนบ้านคือ 1. เราจะเป็นชาติอาเซียนกลุ่มแรกที่มีโดรนที่ตรวจสอบสายพานการผลิตได้ทั้งเส้นประเทศอื่นในภูมิภาคซื้อโดรนจีนมาใช้ราคาถูกกว่าใช้ง่ายกว่าแต่ตอบไม่ได้ว่าชิปข้างในมาจากไหนและถ้าวันหนึ่งผู้ขายไม่อยากขายอีกจะทำยังไง 2. เมื่อวิศวกรและระบบตรวจสอบของอเมริกันเข้ามาคุมสายการผลิตในไทยสิ่งที่ตกทอดไม่ใช่แค่ตัวโดรนแต่คือวิธีทำงานคือระบบเอกสารระบบตรวจรับระบบสอบกลับเมื่อของเสียซึ่งวิศวกรไทยจะซึมซับไปใช้กับอุตสาหกรรมอื่นได้ทั้งหมด 3. ความได้เปรียบเรื่องการฝึกและการรวบรวมกองทัพไทยฝึกกับสหรัฐในรหัสโคบราโกมา 45 ครั้งแล้วครั้งล่าสุดจัดที่จังหวัดระยองระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 6 มีนาคม ปี 2569 มีกำลังพลราว 8,000 นายจาก 30 ชาติและมีการเพิ่มมิติไซเบอร์อวกาศและระบบไร้คนขับเข้าไปถ้าโดรนที่เราผลิตเองใช้มาตรฐานเดียวกับที่ฝึกอยู่ทุกปีความคุ้นเคยจะกลายเป็นความได้เปรียบทันทีในวันที่ต้องใช้จริงทีนี้ถ้าเสี่ยงถูกจารกรรมไซเบอร์และกระทบทีนคุ้มหรือไม่นั้นบริษัทความมั่นคงไซเบอร์ระดับโลกรายงานตรงกันว่ามีกลุ่มแฮกเกอร์ที่เชื่อมโยงกับจีนโจมตีหน่วยงานไทยต่อเนื่องมาหลายปีกลุ่มที่ดังที่สุดคือ Mustang Panda ซึ่งเคยเจาะระบบตำรวจไทยเมื่อปลายปี 2567 และยังมีกลุ่ม Serena Keeper ที่ดูดข้อมูลหน่วยงานรัฐบาลไทยรวมถึงกลุ่ม APT41 ที่แทรกซึมภาคขนส่งและเทคโนโลยีในไทยมาตั้งแต่ปี 2566 ความเสี่ยงอีกด้านคือเศรษฐกิจจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่เป็นแหล่งนักท่องเที่ยวหลักและเป็นนักลงทุนรายสำคัญโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าถ้าความสัมพันธ์สะดุดผลกระทบจะไม่ได้ลงที่กระทรวงกลาโหมแต่ลงที่ร้านค้าโรงแรมและโรงงานทั่วประเทศแล้วมันคุ้มถ้าทำ3อย่างนี้ให้ได้อย่างแรกต้องแยกระบบให้ขาดโรงงานผลิตโดรนต้องไม่ต่อกับอินเทอร์เน็ตสาธารณะต้องมีการคัดกรองคนเข้าออกและคัดกรองชิ้นส่วนทุกชิ้นอย่างที่ 2 ต้องรักษาสมดุลทางการทูตให้เนียนไทยไม่ได้ประกาศตัดจีนไทยแค่รับข้อเสนอที่พร้อมกว่าถ้าวันหนึ่งจีนพร้อมจะทำโรงงาน VT4 ให้เสร็จจริงๆไทยก็ควรรับด้วยและนี่ยังเป็นจุดยืนที่ทำให้อีกฝ่ายโวยยากอย่างที่ 3 ต้องเก็บของที่จับต้องได้ให้มากที่สุดคือทักษะคนถ้าวิศวกรไทย 1,000 คนได้ทำงานในสายการผลิตนี้ความรู้จะอยู่กับประเทศต่อให้วันหนึ่งโครงการหยุดคนพวกนี้ก็ยังตั้งโรงงานเองต่อได้มาถึงระบบต้านการรบกวนสัญญาณกับการผลิตชดเชยในประเทศได้เปรียบกัมพูชายังไงต้องค้าวความก่อนว่าสงครามชายแดนไทยกัมพูชาเป็นสงครามโดรนเต็มรูปแบบครั้งแรกที่คนไทยได้เห็นกับตา
กองทัพภาคที่ 2 ระบุว่าฝ่ายกัมพูชาใช้โดรนแบบ FPV บรรทุกกระสุนครกขนาด 82 มิลลิเมตรควบคุมผ่านสายไฟเบอร์ออปติกและใช้โดรนบินช้าคอยชี้เป้าคู่กับโดรนทิ้งระเบิดบางลำพุ่งเข้าช่องบังเกอร์โดยตรงและกองทัพไทยสงสัยว่าอาจมีชาวต่างชาติเป็นผู้ควบคุมโดรนให้ฝ่ายกัมพูชาทีนี้ข้อได้เปรียบที่ระบบต้านการรบกวนสัญญาณหรือ anti jamming จะสร้างให้ไทยมีอยู่หลายชั้นแรกโดรนพาณิชย์ทั่วไปใช้คลื่นความถี่มาตรฐานที่ใครก็รู้พอเจอเครื่องรบกวนสัญญาณก็ขาดการติดต่อและร่วงลงมาแต่โดรนทหารมาตรฐานสหรัฐจะมีระบบกระโดดสลับความถี่มีเสาอากาศแบบต้านการรบกวนและที่สำคัญคือบินต่อได้แม้ไม่มีสัญญาณดาวเทียมชั้นที่ 2 คือกำลังการผลิตชดเชยเพราะสงครามโดรนไม่ไปตัดสินด้วยว่าใครมีโดรนดีกว่าแต่ตัดสินด้วยว่าใครทดแทนของที่เสียไปได้เร็วกว่าถ้าไทยผลิตโดรนได้เองในประเทศวันนี้ยิงหมด100 ลำพรุ่งนี้เบิกใหม่จากโรงงานในบ้านเราระยะทางขนส่งไม่กี่ร้อยกิโลเมตรไม่ต้องรอเรือไม่ต้องรอใบอนุญาตส่งออกจากใครขณะที่ฝ่ายตรงข้ามที่ต้องสั่งของเข้ามาจากนอกประเทศเจอแค่ปัญหาศุลกากรหรือผู้ขายเปลี่ยนใจก็หยุดยาวและชั้นที่ 3 ไทยเองก็ไม่ได้เริ่มจากศูนย์เรามีผู้ผลิตโดรนในประเทศอยู่แล้วและไทยเคยนำโดรนพลีชีฟรุ่น KB5E ออกใช้งานจริงเป็นโดรนขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าซึ่งเสียงเบาและความร้อนต่ำตรวจจับยากกว่าเครื่องยนต์สันดาปและมีขีดความสามารถต้านการรบกวนสัญญาณนอกจากนี้กองทัพบกยังตั้งศูนย์สงครามอากาศยานไร้คนขับและทดลองจัดตั้งกองพันอากาศยานไร้คนขับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปี 2565 ถึงวันที่ 31 มีนาคมปี 2566 พร้อมทบทวนแผนจัดหายุทโธปกรณ์ใหม่ทั้งหมดต่อมาทำไมโรงงาน MRO รถถัง VT4 ขอนแก่นและโคราชถึงเดินได้แค่ 20-30% ต้องย้อนกลับไปกองทัพบกไทยจัดหารถถัง VT4 จากจีนรวมทั้งสิ้น60 คันแบ่งเป็นล็อตแรก28 คันในปี 2559 มูลค่าราว 4,900 ล้านบาทล็อต2อีก11 คันในปี 2560 มูลค่าราว 2,000 ล้านบาทและล็อตเพิ่มอีก14 คันมูลค่าราว 2,300 ล้านบาทส่งมอบครบเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2566 รวมมูลค่าทั้งโครงการราว 12,200 ล้านบาทประจำการที่กองพันทหารม้าที่ 6 ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นและกองพันทหารม้าที่ 21 จังหวัดร้อยเอ็ดทีนี้เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนปี 2560 โฆษกกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นแถลงว่าจะมีการตั้งศูนย์ซ่อมสร้างร่วมกับบริษัทโนรินโคของจีนที่จังหวัดขอนแก่นโดยตั้งเป้าเปิดในเดือนกรกฎาคมปี 2561 ทางสำนักข่าวกลาโหมอย่างเจมส์ก็เคยรายงานเมื่อเดือนมีนาคมปี 2564 ว่าโครงการกำลังคืบหน้าและมีเป้าหมายให้ไทยเป็นศูนย์กลางซ่อมยานเกราะจีนทั้งอาเซียนส่วนสาเหตุที่ล่าช้าทางแวดวงกลาโหมไทยมองว่าจีนไม่จริงใจที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบสำคัญโดยเฉพาะเครื่องยนต์ในเชิงลึกให้ไทยและดูเหมือนจะเป็นข้อต่อรองเพื่อให้จีนเข้ามาควบคุมศูนย์ซ่อมบำรุงในไทยด้วยคนของตัวเองแต่ในโครงการเดียวกันนี้มีอีกอย่างที่จีนทำสำเร็จนั่นคือโรงงานผลิตกระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตรที่ศูนย์อุตสาหการสรรพวุธกรมสรรพวุธทหารบกจังหวัดนครราชสีมามูลค่าราว 2,800 ล้านบาทใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีจากโนเรนโคดำเนินการช่วงปี 2561 ถึง 2563 เพิ่มกำลังผลิตจาก 30 ล้านนัดต่อปีเป็น 50 ล้านนัดต่อปีและผู้บัญชาการทหารบกได้ไปตรวจเยี่ยมเมื่อเดือนตุลาคมปี 2564 แล้วที่รอบนี้จีนโวยไม่ได้ก็เพราะจีนแย้มข้อเสนอไว้ตั้งแต่ปี 2560 ลงนามบันทึกความเข้าใจไว้เรียบร้อยตั้งเป้าให้ไทยเป็นศูนย์กลางซ่อมบำรุงอาวุธจีนทั้งภูมิภาคแต่ 8 ปีผ่านไปสิ่งที่จับต้องได้มีเพียงโรงงานกระสุนส่วนศูนย์ซ่อมรถถังที่เป็นหัวใจของข้อตกลงยังไม่มีใครเห็นเมื่อไทยเดินไปหาคนที่พร้อมกว่าจีนจึงไม่มีหลักให้ยืนคัดค้านเพราะข้อเท็จจริงมันฟ้องอยู่ในตัวเองฉะนั้นการที่ไทยหันไปจับมือกับสหรัฐและตั้งโรงงานผลิตโดรนก็เพราะเป็นก้าวทางการทูตที่คำนวณมาแล้วในเมื่อฝ่ายหนึ่งไม่ให้ความร่วมมือเต็มที่ไทยก็ต้องแสวงหาความร่วมมือกับฝ่ายที่พร้อมกว่าและให้ความสำคัญมากกว่าแต่ถ้าจีนยังอยากแข่งและรักษาอิทธิพลในภูมิภาคนี้ต่อไปทางออกไม่ได้ยากเลยแค่ปัดฝุ่นโครงการที่เคยตกลงไว้ให้เกิดผลจริงทั้งศูนย์ซ่อมบำรุง VT4 และการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ลึกกว่าเดิมแทนที่จะมุ่งขายของสำเร็จรูปแล้วจบครับ